เนื้อหาเรื่องนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวแปรในการวิจัยนะคะ เมื่อท่านเรียนแล้วท่านจะสามารถกำหนดตัวแปรในการวิจัยที่ท่านสนใจศึกษาได้ค่ะตัวแปรในการวิจัยคืออะไรเคอร์ลิงเจอร์ซึ่งเป็นนักวิจัยทางการศึกษาที่มีชื่อเสียงได้ให้ความหมายของตัวแปรอย่างง่ายๆว่าตัวแปรคืออะไรก็ได้ที่มีค่าแปรเปลี่ยนได้เรียกว่า variable ประเด็นสำคัญอยู่ที่ค่าที่เปลี่ยนแปลงดังนั้นตัวแปรจะต้องมีค่าที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอในทางตรงกันข้ามอะไรก็ตามหากมีค่าคงที่เรียกว่าตัวคงที่หรือ constant ตัวแปรจึงตรงข้ามกับตัวคงที่ตัวแปรจึงหมายถึงคุณลักษณะของสิ่งที่ต้องการศึกษาในการวิจัยนั้นซึ่งสามารถแปรเปลี่ยนค่าได้ตัวอย่างของตัวแปรเช่นเพศสามารถแปลค่าได้เป็นเพศหญิงหรือเพศชายความคิดเห็นสามารถแปลค่าได้เป็นเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งส่วนผลสำฤทธิ์ทางการเรียนสามารถแปลค่าได้เป็นดีเยี่ยมดีพอใช้ปรับปรุงเป็นต้นสรุปได้ว่าคุณสมบัติของสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวหรือไม่สามารถแปลเปลี่ยนค่าได้สิ่งนั้นก็ไม่มีคุณสมบัติเป็นตัวแปรเช่นในงานวิจัยที่ศึกษาตัวแปรอายุว่าส่งผลต่อผลสำฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1หรือไม่ในลักษณะนี้อายุของนักเรียนจะใกล้เคียงกันมากหรืออายุของนักเรียนอาจเท่ากันหมดดังนั้นอายุของนักเรียนในงานวิจัยนี้ก็ไม่มีลักษณะเป็นตัวแปรจึงไม่ควรนำมาศึกษาดังนั้นในงานวิจัยเรื่องใดๆการสนใจศึกษาสิ่งใดที่เรียกว่าตัวแปรในการวิจัยผู้วิจัยควรพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่สนใจศึกษามีคุณสมบัติเป็นตัวแปรหรือไม่ตัวแปรในการวิจัยที่สำคัญแบ่งเป็น3ชนิดคือ 1. ตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นหรือ independent variable 2. ตัวแปรตามหรือ dependent variable และ 3. ตัวแปรที่มีผลต่อข้อสรุปของการวิจัยแต่เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยไม่ประสงค์ที่จะให้มีหรือที่เรียกว่า confounding variable ตัวแปร2ชุดแรกที่ผู้วิจัยสนใจศึกษาตัวแรกคือตัวแปรอิสระสามารถจำแนกได้เป็น2แบบคือตัวแปรอิสระที่สามารถจัดกระทำได้หรือที่เรียกว่า active variable และตัวแปรอิสระที่ไม่สามารถจัดกระทำได้เรียกว่า attribute variable เรามาเรียนรู้ตัวแรกก่อนนะคะตัวแปรอิสระตัวแรกที่ไม่สามารถจัดกระทำได้แก่อายุเพศเจตคติเศรษฐฐานะซึ่งติดตัวอยู่ในกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรในการศึกษาอยู่แล้วเราเรียกว่า attribute variable ผู้วิจัยเป็นเพียงผู้เลือกว่ากลุ่มใดลักษณะใดเป็นอย่างไรในการวิจัยนี้ผู้วิจัยจะไม่สามารถสร้างลักษณะของตัวแปรเช่นนี้ขึ้นมาได้ในขณะที่ตัวแปรอิสระที่สามารถจัดกระทำได้โดยผู้วิจัยสามารถสร้างลักษณะของตัวแปรนั้นขึ้นมาได้เช่นวิธีการสอนแบบต่างๆโปรแกรมการส่งเสริมการเรียนรู้แบบต่างๆตัวแปรอิสระลักษณะนี้มักจะเรียกว่า active variable หรือในการวิจัยเชิงทดลองเป็นตัวแปรอิสระที่ผู้วิจัยกำหนดให้เป็นตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามมักจะเรียกว่าตัวจัดกระทำหรือ manipulate variable หรือ treatment ในการวิจัยค่ะส่วนตัวแปรตามเป็นตัวแปรที่เป็นผลที่ได้รับจากตัวแปรอิสระโดยทั่วไปแล้วการแยกตัวแปรอิสระออกจากตัวแปรตามมีหลักง่ายๆในการคิดดังนี้ค่ะประการแรกถ้าตัวแปรใดเกิดขึ้นก่อนให้ถือว่าตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรอิสระส่วนตัวแปรที่เกิดขึ้นหลังมักจะเรียกว่าตัวแปรตามเช่นเพศกับระดับการศึกษาก็จะต้องถือว่าเพศซึ่งเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นก่อนเป็นตัวแปรอิสระ
ส่วนระดับการศึกษาเป็นสิ่งที่ตามมาเรียกว่าตัวแปรตามอีกประการหนึ่งคือถ้าตัวแปรใดเป็นสาเหตุของอีกตัวแปรหนึ่งตัวแปรนั้นถือว่าเป็นตัวแปรอิสระส่วนตัวแปรที่เป็นผลเรียกว่าตัวแปรตามการทราบถึงตัวแปรอิสระและตัวแปรตามนอกจากจะมีประโยชน์ในด้านการวิจัยโดยตรงแล้วระดับการวัดของตัวแปรก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะมีผลต่อการออกแบบการวิจัยและการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติอีกด้วยแต่ในบางกรณีผู้วิจัยอาจจะไม่สามารถแยกหรือตัดสินใจได้ว่าตัวแปรใดเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรใดเป็นตัวแปรตามเช่นระดับการศึกษากับรายได้กล่าวคือระดับการศึกษาสูงอาจเป็นเหตุทำให้มีรายได้สูงหรือเพราะมีรายได้สูงจึงทำให้มีระดับการศึกษาสูงหรืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องค่านิยมของสังคมกับวัตถุนิยมกล่าวคือค่านิยมของสังคมเป็นตัวกำหนดวัตถุนิยมหรือเป็นเพราะมีวัตถุนิยมแล้วจึงทำให้เกิดค่านิยมทางสังคมในเรื่องนั้นตามมาซึ่งกรณีเช่นนี้ผู้วิจัยต้องอาศัยการทบทวนหลักเชิงทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นมาพิจารณาในการกำหนดตัวแปรอิสระและตัวแปรตามในการวิจัยค่ะเราจะมาทำความเข้าใจตัวแปรต้นที่สามารถจัดกระทำได้หรือ active variable กับตัวแปรต้นที่ไม่สามารถจัดกระทำได้หรือ attribute variable และตัวแปรตามจากการศึกษาตัวอย่างงานวิจัยต่อไปนี้ค่ะกรณีตัวอย่างการวิจัยที่ศึกษาประสบการณ์ของผู้สอนและวิธีการสอนว่ามีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหรือไม่ในงานวิจัยนี้ประสบการณ์ของผู้สอนผู้วิจัยอาจแบ่งเป็นช่วงปีที่มีการสอนเป็นช่วงๆและวิธีการสอนที่แบ่งเป็นห้องที่สอนด้วยโครงงานกับห้องที่สอนด้วยคอมพิวเตอร์ช่วยสอนซึ่งต่างก็เป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นซึ่งเป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยสร้างลักษณะหรือออกแบบสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อให้มีลักษณะตัวแปรตามที่ต้องการศึกษาเรียกว่า active variable หรือในการวิจัยเชิงทดลองเป็นตัวแปรอิสระที่ผู้วิจัยกำหนดให้เป็นตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามจึงมักเรียกว่าตัวจัดกระทำหรือ manipulate variable หรือ treatment ส่วนตัวแปรตามในงานวิจัยนี้เป็นตัวแปรที่คาดว่าจะได้รับหรือเป็นผลที่ได้รับจากตัวแปรอิสระซึ่งก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตัวอย่างตัวแปรในการวิจัยที่ไม่ใช่การทดลองงานวิจัยเรื่องปัจจัยเชิงสาเหตุที่ส่งผลต่อความสุขในการทำงานของครูประถมศึกษาในพื้นที่ทุรกันดารภาคเหนือตอนบนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยปิยพร วงศ์อุดมผลการศึกษาพบว่าปัจจัยเชิงสาเหตุที่ส่งผลต่อความสุขในการทำงานของครูโรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่ทุรกันดารภาคเหนือตอนบนมีดังนี้คือจิตวิญญาณความเป็นครูการสนับสนุนทางสังคมพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การแรงจูงใจในการทำงานและภาวะผู้นำของผู้บริหารดังนั้นงานวิจัยเรื่องนี้ปัจจัยเชิงสาเหตุซึ่งมีบทบาทเป็นตัวแปรต้นผู้วิจัยไม่สามารถสร้างลักษณะนั้นขึ้นมาได้เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในปรากฏการณ์นั้นแล้วก็คือจิตวิญญาณความเป็นครูการสนับสนุนทางสังคมพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การแรงจูงใจในการทำงานและภาวะผู้นำของผู้บริหารส่วนตัวแปรตามซึ่งเป็นตัวแปรที่ได้รับอิทธิพลจากตัวแปรต้นก็คือความสุขในการทำงาน